ไข่หรือทุกอย่างไข่ครับทุกหมูไข่หมูไข่แล้วก็กลับบ้านหนึ่งคันนี้หนึ่งคุณจานค่ะตัวจำนี้ไม่จำเป็นปรับมันเหมือนน้อยเจ้าของร้านนี้มีเจ้าของไหมมีเจ้ากับตัวเจ๊ไหม